ควบคุมผ่านมือถือในการเปิดได้ปุ๊บเห็นไหมนี่นะครับนี่เห็นไหมนี่เปิดปิดเห็นไหมนี่ครับCái đámตัดหญ้าพ่นยานะครับ
ดรีโมทไปด้วย